หากกล่าวถึงสัตว์ที่เป็นมงคลมากที่สุดของชาวจีนแล้วมังกรสัตว์ในตำนานตัวยาวที่สามารถสำแดงฤทธิ์เดชทั้งบนท้องฟ้าและในท้องมหาสมุทรได้ก็คงจะปรากฏขึ้นมาในห้วงความคิดของใครหลายคนแต่ความเป็นมาและเรื่องราวอันเกี่ยวกับมังกรจีนรวมถึงรูปลักษณ์ของมันมีที่มาเช่นใดหาคำตอบได้ในกำเนิดมังกรจีน1. มังกรมีที่มาอย่างไรชาวจีนเรียกมังกรว่าเล้งเล่งหรือหลงโดยมีตำนานจีนตั้งแต่ยุคโบราณกาลกล่าวเอาไว้ว่ามังกรกำเนิดขึ้นมาเมื่อหลายพันปีก่อนพุทธกาลซึ่งอยู่ในสมัยของพระเจ้าฟูฮีโดยในวรรณกรรมจีนโบราณอันเกี่ยวกับตำนานการสร้างโลกเรื่องไคเพ็กเรียกพระองค์ว่าฮอกฮีสีโดยที่พระองค์เป็นผู้สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาหลายประการในประเทศจีนนอกจากนั้นพระองค์ก็ยังมีความเกี่ยวพันกับมังกรดังที่ปรากฏว่ารูปปั้นของพระเจ้าฟูฮีที่พบในสุสานแห่งหนึ่งบนเทือกเขาอู่จื้อนั้นมีท่อนล่างเป็นหางมังกรเช่นเดียวกับรูปปั้นของพระคณิษฐาของพระองค์ที่ชื่อว่าหนึ่งอสีก็มีช่วงขาเป็นหางมังกรเช่นกันเรื่องนี้จึงอาจจะเป็นการเริ่มต้นแห่งความเชื่อในเรื่องมังกรของชาวจีนครับ 2. รูปลักษณ์ของมังกรหากพิจารณารูปร่างของมังกรอย่างละเอียดแล้วก็จะพบได้ว่ามันประกอบขึ้นมาจากอวัยวะของสัตว์หลายชนิดซึ่งสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าชาวจีนในยุคโบราณนั้นนิยมนำรูปสัตว์หรือดอกไม้มาเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าต่อมาพระเจ้าอึ้งตี้หรือหวงตี้ซึ่งมีความหมายว่าจักรพรรดิเหลืองได้สร้างรูปมังกรขึ้นมาโดยนำเอาสัญลักษณ์ของเผ่าต่างๆซึ่งเป็นรูปสัตว์หลากหลายชนิดมาประกอบรวมกันเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ใหม่ที่สื่อสารความหมายว่าพระองค์สามารถรวบรวมเผ่าต่างๆขึ้นมาเป็นชาติเดียวกันได้กล่าวคือส่วนหัวที่มีเขานำมาจากเผ่าวัวลำตัวมาจากเผ่างูเกล็ดและหางจากเผ่าปลาและอุ้งเท้ามาจากเผ่านกนอกจากนั้นลูอิสโอดัสมิชชันนารีชาวอเมริกันที่เคยเดินทางไปเผยแผ่ศาสนาในประเทศจีนก็ได้เขียนถึงข้อสันนิษฐานถึงส่วนต่างๆของมังกรเอาไว้ว่าเขาของมังกรนำมาจากกวางส่วนหัวมาจากอูฐดวงตามาจากปีศาจหูมาจากวัวคอมาจากงูท้องมาจากหอยแครงยักษ์เกล็ดมาจากปลาตะเพียนเล็บมาจากนกอินทรีและฝ่าเท้ามาจากเสือโดยโฮดัสก็ได้กล่าวต่อไปว่าเขาของมังกรนั้นจะงอกออกมาเมื่อมันมีอายุครบ500ปีส่วนปีกนั้นจะปรากฏขึ้นเมื่ออายุ 1,000 ปีในหนังสือเกี่ยวกับมังกรของ J.F. Blacker นั้นได้กล่าวถึงเล็บของมังกรเอาไว้อย่างน่าสนใจว่ามังกรที่เป็นระดับผู้นำของกลุ่มจะมีเล็บมากถึง5เล็บซึ่งในเรื่องนี้ก็มีความสัมพันธ์ไปถึงรูปมังกรที่ฉลองพระองค์ของฮ่องเต้ด้วยกล่าวคือรูปมังกรที่ปรากฏอยู่บนฉลองพระองค์และราชวงศ์ชั้นสูงนั้นจะมีเล็บ5เล็บโดยที่เล็บที่5นั้นจะงอกออกมาจากกลางฝ่าเท้าส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีลำดับชั้นรองลงมารวมถึงขุนนางชั้นสูงจะใช้ภาพมังกรที่มีเพียง4เล็บประดับเครื่องแต่งกายนอกจากนั้นหากขุนนางจะใช้รูปมังกรไปตกแต่งหรือประดับประดาที่พักหรือสถานที่ต่างๆก็ต้องใช้ภาพมังกรที่มีเพียง3เล็บในเรื่องหนวดของมังกรนั้นจะมีเพียงมังกรตัวผู้เท่านั้นที่มีหนวดทำให้เราได้ทราบว่ามังกรมี2เพศและในเรื่องหนวดของมังกรนี้ก็มีความสัมพันธ์กับพระมสุหรือหนวดขององค์ฮ่องเต้ด้วยโดยถือว่าพระมสุของพระองค์ก็คือหนวดของมังกรดังเช่นที่เนื้อเรื่องในหนังสือพงศาวดารจีนเรื่องซุยถังก็มีเนื้อเรื่องในตอนหนึ่งที่ส่วนประกอบของยาต้องใช้หนวดมังกรมาเป็นส่วนผสมแพทย์หลวงจึงขอรับพระราชทานพระมสุส่วนหนึ่งจากพระเจ้าไทจงฮ่องเต้ซึ่งเมื่อแพทย์หลวงได้รับพระมสุแล้วเขาก็สามารถปรุงยาได้สำเร็จสิ่งที่สำคัญมากอีกประการหนึ่งของมังกรก็คือหางดังที่เรื่องเล่าโบราณของจีนเรื่องหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่ามีมังกรตัวหนึ่งถูกตัดหางไปตั้งแต่ยังเล็กดังนั้นแล้วเมื่อมันโตขึ้นเป็นมังกรหนุ่มแม้ว่าจะมีร่างกายส่วนอื่นๆที่ใหญ่โตและแข็งแรงดังเช่นมังกรทั่วไปก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถบินได้จนกระทั่งต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆอยู่ใต้ท้องน้ำลึกในความเป็นจริงแล้วรูปร่างของมังกรนั้นมีหลากหลายแบบแตกต่างกันออกไปตามแต่ศิลปินผู้สร้างสรรค์ภาพของมังกรขึ้นมาจะจินตนาการแต่กระนั้นก็คงอยู่บนพื้นฐานของรูปร่างมังกรที่เราคุ้นเคยมังกรจีนมีอยู่3ชนิดกล่าวคือหลงเป็นมังกรที่มีอำนาจมากที่สุดและมีนิวาสถานอยู่บนท้องฟ้าหลี่เป็นมังกรที่ไม่มีเขาและใช้ชีวิตอยู่ในมหาสมุทร
เจียวคือมังกรที่อยู่ตามถ้ำหรือคลองบึงนอกจากมังกรจะมีอยู่3ชนิดแล้วพวกมันก็ยังมีหน้าที่แตกต่างกันไปถึง4ประการดังนี้ 1. มังกรสวรรค์มีหน้าที่ปกป้องเทพและเทวดาบนสวรรค์ 2. มังกรเทพมีหน้าที่สร้างลมและฝนให้กับมนุษย์ 3. มังกรพิภพมีหน้าที่ปกป้องรักษาแม่น้ำลำคลอง 4. มังกรเฝ้าสมบัติมีหน้าที่พิทักษ์รักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน 3. ฉลองพระองค์ลายมังกรของฮ่องเต้แม้ว่าเรื่องราวและความเชื่อเกี่ยวกับมังกรจะฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของจีนมานานแล้วก็ตามแต่ก็ไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับว่ามังกรเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของฮ่องเต้มาตั้งแต่ยุคใดแต่ในสมัยราชวงศ์ถังหรือในช่วงค.ศ. 618 ถึง 907 นั้นก็เริ่มปรากฏลวดลายรูปมังกรอยู่บนฉลองพระองค์และเป็นมังกร5เล็บดังที่ได้กล่าวไปแล้วโดยที่รูปมังกรจะปักอยู่กลางฉลองพระองค์ด้านหน้าเหนือตัวมังกรจะมีกลุ่มดาว3ดวงซึ่งองค์ฮ่องเต้ต้องทำการบูชาส่วนทางด้านขวาของมังกรจะมีตัวอักษรที่อ่านว่าฮกซึ่งมีความหมายถึงความสุขส่วนทางด้านซ้ายปักเป็นรูปขวานโบราณที่หมายถึงอำนาจในเรื่องของเสื้อฉลองพระองค์ลายมังกรนี้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาก็เคยได้รับฉลองพระองค์ลายมังกรมาจากพระเจ้ากรุงจีนเมื่อปีพุทธศักราช 2279 เพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับการที่กรุงศรีอยุธยาได้ส่งช้างเผือกไปถวายเป็นเครื่องบรรณาการให้กับพระเจ้ากรุงจีนสิ่งนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่ามังกรคือสัตว์ที่เป็นมงคลอย่างที่สุดนอกจากในเรื่องฉลองพระองค์แล้วมังกรก็ยังปรากฏอยู่บนธงของจีนตั้งแต่ยุคของราชวงศ์ฮั่นจนถึงราชวงศ์ชิงโดยเป็นรูปมังกร2ตัวกำลังแย่งชิงไข่มุกกันต่อมาก็เปลี่ยนเป็นรูปมังกร5เล็บบนธงพื้นสีเหลืองจนกระทั่งถึงยุคที่จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองไปเป็นสาธารณรัฐจึงยุติการใช้ธงในลักษณะนี้ 4. สถานที่ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับมังกรเมื่อมังกรอยู่ในสถานะอันสูงส่งตามความเชื่อของชาวจีนเช่นนี้แล้วจึงมีสถานที่ต่างๆในประเทศจีนที่มีชื่อหรือความเกี่ยวพันกับมังกรเช่นขุนเขาโงลังกังชื่อของภูเขาลูกนี้มีความหมายว่ามังกรหลับซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของยอดคนชื่อดังนามว่าขงเบ้งโดยที่ขงเบ้งก็ยังมีฉายานามว่าฮกหลงซึ่งแปลว่ามังกรซุ่มซ่อนกายอีกด้วยซึ่งในเรื่องนี้นั้นผู้ที่ชื่นชอบในพงศาวดารจีนเรื่องสามก๊กก็คงรู้กันเป็นอย่างดีประตูมังกรคือบริเวณที่แม่น้ำเหลืองไหลผ่านเมืองลกเอียงซึ่งมีขุนเขาทอดมาบรรจบกันจนเกิดทางน้ำอีกสายหนึ่งขึ้นมาคนจีนโบราณจึงเรียกบริเวณนี้ว่าประตูมังกรและในช่วงเวลาหนึ่งของทุกปีจะมีปลามารวมกันที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากซึ่งหากมีปลาตัวใดสามารถกระโดดผ่านประตูมังกรนี้ไปได้มันก็จะกลายเป็นมังกรที่เหาะขึ้นไปบนฟ้าเกาลูนคำเรียกพื้นที่ส่วนหนึ่งของฮ่องกงนี้มีความหมายว่ามังกร9ตัวโดยมีที่มาว่าเชื้อพระวงศ์พระองค์หนึ่งของราชวงศ์ซ่งซึ่งยังทรงพระเยาว์หลบหนีการโจมตีของกุ๊บไลข่านลงมาประทับอยู่ที่ฮ่องกงโดยที่เชื้อพระวงศ์ผู้นี้มักนิยมขึ้นไปบนภูเขาเพื่อทอดพระเนตรชมเกาะฮ่องกงและนับจำนวนของภูเขาซึ่งมีลักษณะคล้ายมังกรได้8ตัวแต่คนสนิทของพระองค์ก็แย้งว่าจริงๆแล้วมังกรมี9ตัวโดยต้องนับเชื้อพระวงศ์พระองค์นี้เป็นมังกรอีกตัวด้วยเนื่องจากเป็นหน่อเนื้อของพญามังกรด้วยเช่นกันจึงเกิดคำว่าเจียวหลงหรือเก่าหลงซึ่งแปลว่ามังกร9ตัวขึ้นมาและในเวลาต่อมาก็เพี้ยนเป็นเกาลูนดังเช่นในปัจจุบันนั่นเองนครนานกิงถึงแม้ว่าชื่อเมืองนี้ของประเทศจีนนั้นจะไม่ได้มีความหมายถึงมังกรโดยตรงก็ตามแต่ด้วยเหตุที่มีแม่น้ำแยงซีเกียงไหลคดเคี้ยวไปตามภูเขารอบเมืองคล้ายกับมังกรจึงมีผู้ตั้งสมญานามให้กับเมืองแห่งนี้ว่าเมืองเสือหมอบมังกรขดภูเขาหลงโถหรือภูเขาศีรษะมังกรมีความสูง 3,724 เมตรตั้งอยู่ระหว่างเขตแดนของอำเภอเหลยโปกับอำเภอเหมยกูมณฑลเสฉวนซึ่งมีส่วนที่ยื่นเป็นหน้าผาออกไปสู่ทะเลหมอกทำให้มีลักษณะเหมือนศีรษะมังกรมังกรอาจจะเป็นเพียงสัตว์ในตำนานที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาดังที่ปรากฏว่านอกจากประเทศจีนหรือประเทศในซีกโลกตะวันออกแล้วในชาติตะวันตกเองก็ปรากฏเรื่องราวของมังกรขึ้นมาเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นความเชื่อสากลที่มีจุดเริ่มต้นมาจากบุคคลกลุ่มเดียวกันก็เป็นได้หากแต่การและเวลาและความแตกต่างกันทางภูมิศาสตร์รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณี
ก็ทำให้แต่ละชาตินั้นสร้างสรรค์เรื่องราวและรูปลักษณ์ของมังกรที่ไม่เหมือนกันออกมาและนี่คือทั้งหมดของกำเนิดมังกรจีนในวันนี้ครับ